คนออกมาล้นหลามเป็นพลังทั่วประเทศส่งผลขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชากันทั้งประเทศแล้ววันนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ถ้านับคะแนนถ้าเทียบกันเป็นมวยประชาชนชนะประยุทธ์จันทร์โอชาชนะประวิตรวงษ์สุวรรณผมจึงมาบอกพี่น้องด้วยความห่วงใยว่าขณะนี้เลยเวลา6 โมงเย็นที่เราได้ประกาศไว้กับประชาชนพี่น้องครับเราไม่ให้ราคาประยุทธ์เราไม่จำเป็นที่จะต้องรักษาคำพูดกับรัฐบาลนี้แต่เราต้องรักษาคำพูดกับประชาชนเมื่อเราประกาศกับประชาชนว่าวันนี้เราจะทำภารกิจขับไล่ประยุทธ์แสดงพลังพร้อมกันทั้งประเทศจนยุติในเวลา6 โมงเย็นดังนั้นเมื่อวันนี้ถึงเวลาแล้วเมื่อวันนี้บรรลุภารกิจแล้วผมถึงมาบอกพี่น้องมาร้องขอต่อพี่น้องว่าให้เราถอยมารวมกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเจรจากับเจ้าหน้าที่พี่น้องใจผมทำยังไงพี่น้องภารกิจการไล่ประยุทธ์มันเกิดแล้วแต่วันนี้ที่มาเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องถามพี่น้องว่าแล้วเราจะหาข้อยุติของวันนี้กันอย่างไรเนื่องจากว่าวันนี้นายประยุทธ์จันทร์โอชายังคงหดหัวอยู่ในบ้านนายประยุทธ์จันทร์โอชาไม่กล้าสู้หน้าประชาชนดังนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องขับเคลื่อนการต่อสู้จะต้องแสดงพลังกันต่อไปแต่เฉพาะหน้าที่วันนี้ในสถานการณ์นี้ผมมาร้องขอกับพี่น้องผมมาบอกกับน้องๆทุกคนมาด้วยรักมาด้วยความห่วงใยถ้าเราไม่รักไม่ห่วงกันจริงๆผมก็ไม่มายืนกับพี่น้องตรงนี้พี่น้องที่เคารพวันนี้ฟังผมสักคำเถอะครับฟังผมสักครั้งตบมือฉลองชัยชนะแล้วเรียกพี่น้องเราที่แนวหน้ากลับมาก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพยายามเจรจากับเจ้าหน้าที่ให้ยุติการปฏิบัติระหว่างกันก่อนแต่เพียงนี้สำคัญก็คือว่าพี่น้องที่อยู่แนวหน้าขอให้ถอนตัวออกมาก่อนขอให้ตั้งหลักตั้งสติแล้วก็กลับมายืนเคียงข้างกันตรงนี้ก่อนพี่น้องครับตบมือและเรียกพี่น้องเรากลับมาก่อนพี่น้องเราต้องค่อยๆถอยกลับมารวมกันนะครับพี่น้องเยี่ยมมากน้องๆที่ไปเรียกเพื่อนช่วยกันน้องช่วยกันเลยครับช่วยกันเรียกเพื่อนกลับมาก่อนน้องๆครับช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือเอาส่งเสียงเรียกกลับมาพี่น้องครับเมื่อสถานการณ์มีความมืดเข้ามาเมื่อสถานการณ์มันทำให้ทัศนวิสัยไม่สามารถจะมองเห็นอะไรชัดเจนได้ก็ยิ่งสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายดังนั้นเป้าหมายวัตถุประสงค์ของภารกิจวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดเส้นทางในวันนี้เราไม่ได้ประกาศผ่านพื้นที่เราไม่ได้ประกาศมีกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ใดๆที่นี่เลย
เราชนะแล้วตั้งแต่ราชประสงค์เราชนะแล้วที่5 แยกลาดพร้าวเราชนะแล้วที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยดังนั้นพี่น้องครับถอนตัวออกมาก่อนเถอะครับถอนตัวออกมาก่อนพี่น้องมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ในบรรยากาศนี้เอาพี่น้องค่อยๆเดินกลับมาตบมือต้อนรับพี่น้องเรากลับมาหน่อยพี่น้องครับถอยมาเถอะครับถอยมาเดี๋ยวผมจะเจรจากับเจ้าหน้าที่พี่น้องพี่น้องครับตบมือเรียกพี่น้องเรากลับมาก่อนถอยกลับมาก่อนน้องๆถอยกลับมาก่อนเรามาคุยกันมาปรึกษากันว่าเรามีความมุ่งหมายอะไรจากการเผชิญหน้าวันนี้ไอ้น้องเอ้ยสมัยก่อนพี่เต้นก็ลุยอย่างพวกน้องนี่แหละวะแต่ว่าวันนี้เราต่อสู้ทางการเมืองเราไม่ได้มาใช้กำลังเราไม่ได้มาใช้กำลังเราไม่ได้มาเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่เราไม่ได้มาเอาชนะคอฝอเรามาเอาชนะประยุทธ์จันทร์โอชาต่างหากและวันนี้เราชนะแล้วดังนั้นพี่น้องครับขยับออกมาก่อนนะครับขยับออกมาก่อนขยับออกมาก่อนครับขอร้องแล้วน้องเอ้ยขยับออกมาจากแนวคอนเทนเนอร์ก่อนแล้วพี่น้องครับขยับออกมาแล้วพี่น้องทยอยกลับได้เลยนะครับทยอยกลับได้เลยอยู่ต่อก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะพี่น้องพี่น้องครับสถานการณ์แบบนี้ไม่เป็นประโยชน์ใดๆกับฝ่ายประชาชนทั้งสิ้นขอความกรุณาพี่น้องขอความกรุณาน้องๆถอนกำลังกลับออกมาเถอะครับเราเห็นพี่น้องถอนตัวกลับออกมาเป็นจำนวนมากแล้วเราเห็นพี่น้องวิ่งถอยออกมาจำนวนมากแล้วถอยกลับเลยครับพี่น้องถอยกลับเลยถอยกลับเลยพี่น้องครับถอยกลับเลยครับถอยกลับเลยครับถอยกลับเลยครับมันไม่ปลอดภัยพี่น้องครับภารกิจของเราไม่ใช่สิ่งนี้เป้าหมายการเรียกร้องเป้าหมายการแสดงพลังของเราไม่ใช่ที่นี่พี่น้องถอยกลับออกมาเถอะครับเชื่อผมนะครับพี่น้องผมก็เจ็บปวดไม่แพ้พี่น้องผมก็มีความทุกข์ไม่แพ้พี่น้องแต่ขอให้พี่น้องถอยจากตรงนี้ก่อนตบมือแล้วก็ถอยจากตรงนี้ก่อนพี่น้องตบมือแล้วถอยจากตรงนี้ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพยายามเจรจากับเจ้าหน้าที่เดี๋ยวผมจะพยายามให้สถานการณ์เผชิญหน้านี้คลี่คลายลงได้ดีก่อนมืดค่ำขอเวลาให้ผมได้ทำงานเถอะครับขอเวลาให้ผมได้สื่อสารกับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ระดับผู้บังคับบัญชาทั้งหลายผมเชื่อว่าท่านได้ยินเสียงผมอยู่ในเวลานี้พร้อมๆกับเสียงระเบิดพร้อมๆกับเสียงประทัดซึ่งไม่มีใครอยากเห็นไม่มีใครอยากได้ยินในบ้านเมืองนี้ดังนั้นผมขอความกรุณาเจ้าหน้าที่ระดับผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ยุติลงก่อนเถอะครับแล้วเดี๋ยวเราคุยกันพี่น้องขณะนี้เขาก็ถอนตัวจากแนวตู้คอนเทนเนอร์ดินแดงขาเข้าถอนตัวออกมาจากห่างจากตู้คอนเทนเนอร์แล้วตบมือเป็นสัญญาณหน่อยพี่น้องพี่น้องครับน้องๆครับถ้าเชื่อผมเข้าใจกันเรารักห่วงกันถอนตัวมาแล้วแยกย้ายกันเดินทางกลับเลยนะครับพี่น้องนี่ไม่ใช่เรื่องสู้ไม่สู้นี่ไม่ใช่เรื่องใจถึงใจไม่ถึงแต่นี่เป็นเรื่องว่าเราได้แสดงพลังตามเป้าหมายตามเส้นทางเรียบร้อยแล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงนี้
มันไม่ใช่เส้นทางของคาปาร์คไม่ใช่เป้าหมายใดๆกิจกรรมคาปาร์คจบไปตั้งแต่6 โมงเย็นผมจะกลับบ้านแต่ผมเห็นสถานการณ์ที่นี่ผมเป็นห่วงพี่น้องผมก็กลับไม่ได้พี่น้องครับสถานที่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในแผนไม่ได้อยู่ในเส้นทางไม่ได้อยู่ในเป้าหมายผมพูดชัดมาตลอดว่าเราจะไม่เผชิญหน้าไม่ผ่านพื้นที่สุ่มเสี่ยงใดๆแล้วเราก็ทำได้กันมาตลอดวันดังนั้นต้องบอกกับพี่น้องว่าเก็บชัยชนะของเราไว้เถอะครับเก็บชัยชนะของประชาชนไว้พี่น้องครับที่อยู่ตรงนี้ถ้าผมจะถอยหลังรถไปพี่น้องจะเดินตามผมไปไหมพี่น้องครับผมจะถอยรถนะพี่น้องเดินตามผมมานะครับเดินตามผมมาตบมือหน่อยครับตบมือแล้วเดินตามกันมาตบมือหน่อยพี่น้องครับน้องๆเรียกเพื่อนหน่อยเรียกเพื่อนหน่อยเรียกเพื่อนให้ถอยตามกันมาเถอะครับเรียกเพื่อนให้ถอยตามกันมาเอาผมจะลองขยับรถถอยนะครับลองดูนะครับเอาพี่น้องครับเอาลองถอยกันมาครับลองถอยกันมาลองเรียกเพื่อนกันพี่น้องครับเราขอตัวออกจากพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเราถอนตัวออกจากสถานการณ์นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับถอนตัวกลับมานะครับเดี๋ยวผมจะหันหัวกลับแล้วพี่น้องค่อยๆเดินตามผมมานะเอาละครับพี่น้องขอถอนตัวกลับมาเลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะเจรจากับเจ้าหน้าที่เอาตัวปืนเรียกพี่น้องตรงนั้นมาก่อนเอาแถวป้ายมาเรียกมาก่อนครับเรียกมาก่อนเดี๋ยวจอดพี่น้องกลับมาก่อนนะครับกลับมาก่อนเมื่อกี้ภาพตรงตู้คอนเทนเนอร์นี้มันก็เป็นสัญญาณที่ดีอยู่แล้วว่าพี่น้องถอยกลับมาเพราะฉะนั้นเชิญพี่น้องนะครับเชิญพี่น้องครับเราเดินตามกันไปนะครับเดินตามกันไปพี่น้องครับเดินตามกันไปนะครับเดินตามกันไปถอยออกมาเลยครับถอยออกมาเลยครับไปก่อนพี่น้องครับ